สวัสดีครัสวัสดีคบรัสวัสดีคบรับยินดีต้อนรับเข้าสู่พวกเราชนะแฟนบอยจ้าเย้เฮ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 กับการพูดคุยรีแคปเมามอยกับ อื My ม Romance Scammer พน้อยอีกทีเออก็ไปร่วมงานแต่งเขามา แล้วตอนแรกก็นึกว่าเขาแต่งคู่เดียวไงก็เลยขอเงินใส่ซองไปนิดเดียวเลยก็ต้องมาขอเพิ่มพอเขาแต่งสองคู่ก็ต้องแยกสองซองวะเออเดี๋ยวเราต้องไปให้นานาอีกเอนาอ นาคอยอยู่อะไรอย่างนี้ นะอันนี้ควรรับมง น่าเฮ้ยว่าน่าวันนี้ดีน่าควรถือหุ้นควรถือหุ้นในเอ็มพายทำงานขนาดนี้ควรมีหุ้น คือเนาะเป็นเป็นเลขาในฝันที่อยากมีเออดีดจริงนิ้วสั่งได้ทุกสิ่งไม่ต้องสั่งแล้วด้วยบางออกมาเรื่องอ่ะเพอร์เฟกต์ด้วยอืไม่ต้องสั่งมด้วยเห็นปะล่ะ พอไม่ต้องให้รู้พอพอต้องมาแก้ใหม่อะพอรู้ปุ๊บเดี๋ยวตานะไปขอตัวไปจัดการให้นะคะจบเลยไม่ต้องสั่งมันเป็นไอเดียไงคืออยากเหมือนกันแล้วแบบพออ้าปากปุ๊บทุกอย่างไป follow ปุ๊บต่อเลยโดยที่ไม่ต้องแบบอย่างเงี้ยเข้าใจไหมอือืมมแล้วเล่นดีด้วยเล่นน่ารักอ่ะ มาอืมแล้วก็ต้องชมอย่างหนึงก็คือชุดสวยมากวันนี้นาชุดสวยมากแต่งหชุน้าก็สวยดสวยมาชุดกชุดมางานแต่งโดยเฉพาะอยู่แล้วอะ เหมือนรู้ว่าเขาจะจัดงานแต่งเออแล้วทุกคนที่เอามาในงานคือบอกเอาแต่งเลยเดี๋ยวนี้เนี่ยคือโอเคทุกคนมาแบบพร้อมสูตรคลีนอืมสูตรอากงสีเบจเสกให้เออไม่แต่อากงนึกออกสภาพเสกให้ไหมว่ามีเช้าถึงบ่ายนี้สามารถคือรีบไปเอาชุดมาจากกรุงเทพมาเลยอย่างเงี้ยเหรอเก่งอืบอกว่ามเก่งมากทีมออแกไนซ์เสกทุกอย่างมาได้เหมดออสถานที่ก็สวยอันนี้ยอมแสโลนี้สวยงก็ดีจริงจัดเออจัดสถานที่ได้สวยแล้วอย่างที่เราคุยกันตอนนั้นแหละว่ามันไม่รกมันดูๆแล้วมันไม่รอกจนเกินไปมันสวยแต่เอ้ยเขาเรียกมันน้อยแต่มันดูหรู มันคืองานแต่งงานฝรั่งที่แต่งในสวนอืแล้วมีต้นใชไม้ใหญ่่มีต้นไม้แทใหญ่นแค่ต้นแทนเดียวเห็นปะแทแทนโดมอันอืหนึ่งมเออแล้วก็เสร็จแล้วคือแสงสวยแล้วก็แบบแบ็กกราวด์ดีคือองค์ประกอบภาพมันสใช่วยไปหมดเลยอ่ะแล้วมันได้แสงเย็นเนาะเจ๋งเนาะแสงสีเอทองอเนาะเย็นอย่าเงสวยออเราไม่รู้ว่าต้องมันเป็นแสงเย็นจริงหรือว่าเขาจัดแสยองเรามอันเนี้ยเออแต่ว่าก็สวยจริงน่าจะจริงแต่ออกมาสวยเลยสวยมากเลยเนาะแล้วพร็อพไม่ต้องมีอะไรเยอะเลยใช่ๆเอเก้าอ อี้ไม้แค่นั้นเลยนั่นแหละคือเอาจริงๆคืออันเนี้ยมันคือพ็อปครบสำหรับงานแต่งแบบเนี้ยเพราะว่ามันจะมีออกกันในชุดที่แบบว่าหลานเช็คแต่งก็ประมาณเนี้ยที่แบบจัดข้างนอกอะไรเงี้ยแล้วก็อีมาป๊อกป๊อกป๊อกเรียงแต่จัดออกมาเอาดอมันจะน่ารักอย่างเงี้ยเนาะประมาณเนี้ยเออมันดูน่ารักดีมันดูอบอุ่นดีโทษนะถ้าให้ฉันจัดฉันก็จะคงจะเป็นแบบโต๊ะโต๊ะจีน โต๊ะจีนกลมๆใช่ไหมเป็นวงกลม ตัวจีนกลมๆแล้วก็นั่งแล้วมันก็จะดูไม่เข้าอ่ะเห็นปะพอดีแล้วมันเข้าไม่ไงมันก็กับบรรยากาอันนั้นศผสจีนไงมผสาแต่อันนี้นคือฝรั่งจริงๆไงเอาฝรั่งอันนี้คือไม่มีอาเหมือนอันนี้กงเราก็มันเหมือนเป็นคงจัดอันนี้มันเหมือนโต๊ะพิธีจีนป่ะเขาเรียกอะไรนะเป็นพิร่วมพิธีธีแต่งแต่งงานไม่เออใช่งานอืมเลี้ยงอืมเออพิธีแต่งแบบเขาเรียกอะไรอ่ะโดยปกติถ้าเราเห็นมันก็จะเป็นบาทหลวงเนาะถ้าเป็นเออฝรั่งเอออืมก็คือนี่แหละมาแลกวาวกัน อือืเพื่อที่จะมยืนยันว่าจะรักและดูแลกันตลอดไปใดๆอย่างเงี้ยมันก็แค่เนี้ยมันแต่โอเคอันนี้คือเหมืมากเลยอนเหมือนเขาจัดแค่แลกแหวนเลยใช่ไหมเออเออเอาจัดเรียบง่ายจัดง่ายเอาแบบซึ่งมันมีความหมายมากนะเอาจริงๆคือสิ่งที่นอตพูดมันโคตรถูกเลยนะอืมการแต่งคือการยังไงแต่งอ่ะอยู่ล้อมรอบคนที่รักเออ๋ออเออแค่จริงมีแค่คนที่รักเลยเอที่ครอบอครัวที่เรารักเออพอเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วการแต่งแบบอีกแบบหนึ่งคือการงานแสดงอย่างที่น็อตพูดเหมือนกันเดี๋ยวเออเพอร์ฟอร์ม ใช่ต้องปั้เพอร์ฟนหน้าอร์มให้ทุกคนรู้เฉยต้องเออปั้นหน้าอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกแต่แต่ๆมันก็จริงแต่นะอันเนี้ยมันมีความหมายมันมีมีนิ่งมากเลยนะเจ็กชอบอืมากเลยนะมคือแบบมันเป็นแค่ความรู้สึกว่ามันคือความต้องการคือแค่นี้จริงใช่คือจากส่วนตัวยังมีความ question ในในหัวอยู่ว่าจัดทำไมนึกออกไหมอย่างนอตเลยอย่างที่นอตคิดเลยว่าถ้าต้องไปปั้นหน้าแล้วต้องแบบแค่เชิญแขกมางานเงี้ยไม่ได้จำๆมันคืเป็นเลยอสักขีแต่ถ้าพยานไงมันคืออีกแบบพิหนึ่งไงธีเล็กๆอย่างเงี้ยที่เล็กๆแล้วแบบโหแค่เนี้ยพอเลยจบ
อืมคืออันเนี้ยมันชี้ให้เห็นไงว่าสุดท้ายแล้วเอาดูจริงๆเลยนะวันเนี้ยสิ่งที่เห็นโคตรยิ่งโคตรชัดเลยคืออากงรักน็อตชิบหายอืมสายตาและคำพูดทุกคำพูดที่พูดกับน็อตไม่มีฟิลเตอร์ของความโกรธเลยอืมีแต่ฟิลเตอร์มของความใจดีและรักหลานมากจริง แล้วเวลาหัจริงนซ้ายไปหาไปคือหน้างึกขึ้นมาทันใดเลย เข้มงวดเนี่ยเข้เข้มงมงวดกับไปวดกับไปอ่ะเออแต่แบบน็อตอะไรก็ได้โกงอืยอมหมดแหละมขอให้บอกแล้วขอเหอะโกงให้ทั้งนั้นนะคอยพูดอะเนาะอืมอีกอีกอีกตัวหนึ่งที่ชอบก็คือโกเกียอืม ตัวชอบคนแบบเนี้ยคือโหตอนแรกเราอาจจะเกลียดเขาอาจจะไม่ชอบเขานะแต่เริ่พอมต้นมาเราคิดอืเลยเนาะว่าอีมตัวละครเนี่ยจะต้องแย่งสมบัติหลานใช่ต้องแย่งกับหลานแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเรามารู้ว่าจริงๆแล้วเนื้อแท้เขาไม่ได้อะไรเลยเขาหวังดีด้วยซ้ำแล้วพอเขากลายมาเป็นสนิทแล้วก็ดีกับเราอย่างเงี้ยเราจะยิ่งรักเขามากเลยคนแบบเนี้ยเราเราชอบตัดสินคนจากอิมเพรสเอชันแรกไงอ จ๊ะไม่แล้ถูกไหมวเขาดูลุกแรงใช่ปากแดคำพูงดแรงคำพูดเออแรงมันก็อ้าวเลยไม่ก็ถูกไงค่อยแบบคือพวกเราเห็นจากเขาเรียกอะไรก็เราตัดสินไปเรียบร้อยแล้วไงว่าจะต้องออกใช่มาประมาณคือนี้แน่เลสิ่งที่เราเห็นยแรกๆอะเนาะเราเตัดเอาออจริงๆเราก็ต้องยอมรับแหละเราก็ตัดสินคนจากสิ่งที่ถูเราเห็นครั้งแรกกก่อนใช่ไหมถูกไหมล่ะแต่เพียงแต่พอเรื่องดำเนินไปเรื่อยๆเราจะเห็นฟิลเตอร์อีกเวอร์ชันหนึ่งซึ่งพี่ลูกพาก็บอกแหละว่าเขาเล่นออกมาให้เห็นจริงว่ามันต่างอืมแล้วก็ต่างจริงแต่จนเนี่ยเรายิ่งถึงตอนนี้โดยเฉพาะเขาก็ไม่ทิ้งนะเขาก็ไม่ทิ้งบุคลิกของตัวละครๆถูกใชถูกถูก่โกนะที่แบบอืม ยังไงก็คือกูยังจะพูดแบบเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานี่แหละเอทำไมอฉันมาด้วยไม่ได้หรือไงอะไรอย่างเงี้ยก็ยังอยู่เคือคาแรคออเตอร์เหมือนเดิมันมคือนิสัยเขาอืมโผงผางของเขาแต่คือเขาไม่ได้คิดร้ายอะไรกับหลานเลยเออใช่แล้วด้วยคำพูดที่เขาบอกว่าจะเอาอะไรไหมล่ะเดี๋ยวซื้อมาฝากโอ้โหเนี่ยชอบอ่ะชอบแบบคนคือแบบนี้แล้วพอมาพูดแบบเนี้ยคือมันก็ชอบคนคือเอามันก็ดีนะเป็นฟีลลิ่งที่ดีแต่ว่าถ้าเป็นลุงเป็นไปนะลุงจะคิดเลยแหมเอาลูกมาฝากถึงจะถามกูว่าจะเอาอะไรของฝากใหม่ คือตอนที่ก่อนหน้านี้ที่ไปอยู่กี่ครั้งกี่รอบมาแล้วล่ะประเทศเมืองนอกประเทศนู่นประเทศนี่ไม่เห็นจะถามเลยว่าจะเอาของฝากหรือเปล่าอ้าวมันก็ธรรมดาเป็นเรื่องของแลกเปลี่ยนสไงมีเทรนิทแล้วดไงอืมมันมีการเทรดไงก็ต้องเอาลูกมาฝากก็ต้องใดๆไงจะเอาลูกไปก็ลำบากไงถูกถูกไหมล่ะฝากฝากบอกโกเกียไปนะตรงนี้ว่าวันหลังมาฝากได้ลูกอะไม่ต้องไปฝากเอาพี่ไปเอาละละเอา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 ละและอีจุกเดี๋ยวเอาอีกแล้วเลี้ยงให้ตั้งคำถามกูลูกก็เกลียดกูโกกิเอ้ยกูลูกโกชื่ออะไรแล้วนะลูกกบตาเกียร์ซานตาซาตาซานนสรุปแล้วตาซานอายุเท่าไหร่ลูกหนูถึงยังอาบน้ำเองไม่ได้อยากรู้จังเลยยังต้องให้เฮียทีมพาไปอาบน้ำเนี่ย คือจากการคือเอาจริงๆนะถ้าถามว่าดูด้วยคาแรคเตอร์ด้วยอะไรเนี่ยนะคือไม่พ้นมัธยมต้นเลยนะหรือไม่ปปลายด้วยนะ แต่นี้น่าจะแบบเกรดสักเจ็ดแปไม่แต่คือดแล้วมั้งมันก็ไม่ขนาดเนี้ยมันก็ไม่ต้องไปอาบน้ำให้ไม่อาบน้ำไม่ให้เข้าใจไงคือพาไปอาบไม่อาบน้น้ำคือมันมีความเด็กแบบเด็กแบบเกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสามเลยนะเอาจริงๆที่แบเบยังเด็กออเด็กอยู่เพิ่งจะผ่านอะไรมาไม่เยอะอะแล้วมันก็เลยกลายเป็นติดเกมแล้วนั่งเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยำแล้วก็โอ้ยถ้าถึไม่ค่อยอะไรงขั้นไปอาบเท่าไหร่น้ำมันไม่น่าจะเกรดสามแล้วนะ เออ น่าจะเนอร์เซอรี่แล้ว อืมแต่พอพูดถึงฉากอาบน้ำไป ทำไมไปเป็นเป็ด ยังตาตึงกับหน้าเป็ดไปอยู่เลย พอพูดถึงเป็ดแล้วยังก็ชอบซีนที่ใส่ตีนไอ้สินแสมาด้วยเพิ่ม สินแสชอบจริงแล้วคือสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งแก้เคล็ดด้วยนะไม่เอาก็เอไม่ได้ อ ไม่เอาเป็ดไม่ได้หรอไม่เอาก็ไม่ได้ด้วยเพราะมันเป็นสิ่งแก้เคล็ดที่สินแสก็ดูมาทั้งหมด มันต้องเสริมธาตุน้ำไงเอนึกออกไหม อ เป็นเป็ดเออชอตุ๊กตาบชอบก็เป็ดอันนี้ก็ชอบเห็นพะล่ะเออชอบจริงชอบจริงอันนี้ชอบจริงคือถ้าสินใส่ถามวันนี้ มาเนี่ยดีเลยอะขำดีอะฟีใส่มาแล้วขคือเอออันเนี้ยให้รู้สึกได้ว่าเขาเรียกว่าไงเดียว
ให้มันตัดเลี่ยนได้อ่ะเพราะอืมเอมันรู้อว่าไปเหมือนเป็ดมาเอทีมมันพูดว่าอไปเหมือนเป็ดงอนแล้วเหมือนเป็ดเหมือนเป็ดมาตลอดเนี่ยเนาะทุกรเออบทุกครั้งออ่ะแล้วพอแล้วตอนมาทีมก็ลงน้ำในอ่างก็ยังเป็นเป็ดอยู่เออดีอ่ะเราก็เห็นนั่นแหละอ๋อนี่ไงเขาแก้ชงให้แล้วเขาแก้เคล็ดให้แล้วต้องเอาสิ่งนี้ไปแขวนไว้ที่บ้านพอเป็ดเอกหันมาดูเป็ดเป็ดน้ำ2 ตัว เออ เออจริงก็ลจริงอ่ะวันก็นี้ต้องชมคือชมแสงสีอืสวยเหลือมชมเกินแสงสีแล้วสิ่งที่ต้องชมอันดับที่1เลยก็คือป่ายสวยมาก ลุ สงวยทุกลุงกับซีนเจกสองเลยอ่ะคนชมอยู่นั่นแหละสวยอยู่นั่นแหละตอนสวยรีแอคอ่ะเป็นบ้าเป็นหลังแต่สอ่ะวยจริงเอออืสวยมากด้วยด้วยสีผมด้วยทรงผมด้วยคือมันเข้าหมดเลยอ่ะคือสีผมชนะเลิศไปหนึ่งสองคือการแต่งหน้าที่ใช่ออกมาดูฉากนี้เลยนะดูฉากงานแต่งงานได้เลย3 คนที่เหลือหน้าลอย อืรู้นะว่างานมเอาท์ดอร์กลางแจ้งมันต้องแต่งหน้าใส่เข้าไปเพื่อให้มันรับให้ไหวอืมแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือไปไม่ลอยแต่อีก3 คนลอยไปดูดิเอาอยู่เอคืออเขาแต่งหน้าให้ออกมาเป็นเป็นคนที่มีความหวานใบหน้ามันหวานน่ะแต่ไม่ได้เป็นใบหน้าสาวจ๋าอะนึกออกปะหวาอ่านหน้าโครงหน้าเขาอืมที่สำคัญคือตาถ้าสังเกตดีตาเขาจะวาวมากแล้วตาจะคุณเป็นคนงานพอไม่ตาเยอะตาวาวอ่ะแล้วตาอืมหวานมันดูหวานไปหมดอือืมมมันก็เลยดูสวยได้หมดชุดด้วยชุดก็ส่งให้ความให้มันมีเอความเป็นอความเฟมินีนความสหน่อยวยขึ้นน่ะเป็นเมนีนน่ะอะไรอย่างเงี้ยๆก็อืดูได้จากมจากแจ็คเก็ตที่ใส่นั่นแหละใช่ไหมแจ็คเก็ตที่แบบไม่มีคอไม่มีคอไม่มีบ่าไม่มีปกไม่มีปกอ่ะมันก็ทำให้มีความเฟมินีนขึ้นอีกนิดนึง แล้วก็กางจะเกงผ้าสวยจริง ใดคือๆพคนสวยริ้วๆหขาน่อยของแท้เนี่ยคือคนสวยขาคนสวยขาจริงของแท้จอืริงมไม่งั้นจะหอไม่จุ้มอุ้มเหรอๆโอ้ยอุ้มในจอไม่พอมาอุ้มนอกงงมือจอด้วยโอ้แล้วมุมในในจอยงานแล้วหอมในจอไม่พอมาหอมนอกมันออกในงานอีกหอเกินไปมามอวดประชาก ชีอีกเหมือนจัดงานแต่งจริงอ่ะ โอ้งง เหลือแค่แลกแหวนอย่างเดียวนะบนเวทีอ่ะเพราะว่า พูดถึงฝ่ายไปแล้วคราวนี้ต้องมาพูดถึงพี่ทิมบ้างยังไงพี่ทิมพี่ทิมส่คือวนตัวฉันก็พี่ทิมคือจูจู เอาค่ะ มันมีความแบบจูจูอ่ะคือจุกวันนี้จุกว่าจูความรู้สึกจูเป็นผัวชั่วเหรอจุกเออจูจูเป็นผัวชั่วเหรออ้าวเขาบอกว่าที่เขาเคยให้สัมภาษณ์ไงเขาบอกว่าถ้าดูมาจนถึง EP 12แล้วทุกคนยังเกลียดยังไม่เอาคำว่าเกลียดสิต้องบอกว่ายังยังคิดว่า คิดว่าทีมเนี่ยมันเป็นอันนั้นมันบัคนไม่ดี กทิมไงแต่จุกบอกว่าบักทิมคือจูจูก็แสดงว่าจูจู่ๆก็หมายถึงว่าคือไม่ดีจุกหมายถึงว่าจูเป็นผัวชั่วเหรอฉันชอบผัวชั่วเอ้าอุ้ยเขาตัวเองอีกแล้วลุงเห็นไหมเมื่อกี้เมื่อกี้ต้าซานก็จะกวาด อืมเออตาซันบักทีมก็ยังจะก่อนเด็กอยู่เดี๋ยวขอแค่มาเลี้ยงดูให้เฉยอืมเลี้ยงไว้ๆตาซัก่อนนี่นยังเด็กอยู่เหรอเลวอันเลี้ยงไว้ก่อนนี้เลวกว่าอีกนะเลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงเลวก่อนเลี้กว่าอีกนะยงไว้ตั้งแต่เด็กขนาดนี้เพื่อเอจะหวังเกมอตอนโตอ่ะเลวหอืนักเลยนะมอืมอ่ะพูดถึงคือบักพี่ทิมก่อนบักพี่ทิมเป็นยังไงบ้างสำหรับพูดถึงทั้งหมดเลยละกันให้อภัยไหมให้อภัยบักทิมไหมลุงคือจนมาถึงอีพีสิส่วนบสองนี้ลุงขอใช้ส่วนตัวคำพูดตวันเนี้ยรงว่าไม่ติดอะไรอืมอืม แต่ก็ติด คือถ้าคือเป็นลุงนะถ้าเกิดมองภาพรวมอะอย่างที่ลุงพูดมาตลอดอะว่าลุงไม่เห็นลุงไม่เห็นความสำนึกผิดที่มันชัดเจนออกมาจากพิมพ์อืมถ้าถามอันนี้ถามความคิดเห็นส่วนตัวลุงนะถ้ามองแบบว่ามองไม่ได้มองเป็นฟิลเตอร์คนดูซีรีส์นะถ้าสมมติว่าเป็นคนทั่วไปเป็นคนในครอบครัวของไปอะไรเงี้ยลุงอ่ก็จะาปล่อยใช้ประโยคกงอะไม่ติดอะไรที่แปลว่าติดอะ
ก็คือขอแค่หลานมีความสุข อันนี้ก็คือ ขอแค่หนูไปมีความสุข โอเค ประมาณนั้นแต่ก็คือจับตาไงเหมือนที่กงบอก ถ้าเกิดว่าเสียใจร้องไห้ขึ้นมาเมื่อไหร่นะชอหออะไรอย่างนี้เอออืมอะไรอืมอย่างนี้ คือเหมือนแล้วก็ขอยืมอีกประโยคนึงก็คือเลี้ยงได้แต่ตัว อ๋อคือเราอะดีกว่าเราปล่อยให้เขาออกไปอยู่นอกสายตาไงนึกออกไหมเข้าใจอืมอืมก็แสดงว่าตัวละครของอากงนี่ก็ต้องแบบนี้เลยถูกต้องตัวละคแล้วรของอากงเนี่ยคือเรา อืม เมื่ออายุอ่ะเท่ากับเรา เออสำหรับประเจมาณนั้นกนะถ้าเด็กละในกรณีอันนี้ก็ต้องพูดกันตามตรงมันไม่เห็นจริงอืมๆสำหรับเจกก็ต้องบอกว่าเอาแค่เฉพาะอีพีนี้เลยนะอืมมันไม่ make sense บางเรื่องเล็กๆน้อยอืมๆคือถามว่าณวันเนี้ยจนถึงณตอนอีพีสุดท้ายเนี่ยบักทีมต่อให้อยากแต่งอ่ะมันมีอะไรที่คำตอบที่จะต้องมานั่งฟังปะว่าต้องแต่งด้วยเข้าใจความหมานั่นน่ะสิยเจ๋งไหมคือมันหประมาณมายว่าก็บักทีมอยากแต่งไปอืมปักทิมอยากแต่งต้องยอม ไปอืมต้องยอมเออคือคำถามแล้วมันก็เป็นพอยต์เดียวกับลุงนั่นแหละว่าหนึ่งคือมึงทำอะไรถึงขนาดต้องถึงขนาดให้กูรู้สึกได้ไหมว่ากูต้องแต่งกับมึงอ่ะอืมอ๋อหมายถึงไปใช่ไหมคือว่าคือไม่ณวันนี้สำหรับพี่ที่เจทีมอะกมองเข้าไปหาทำอะไรจนถ้ามองว่าถึงแบบเออมันไม่มีอะไรที่แสดงออกเหมือนที่อย่างที่ลุงบอกสำหรับเจกก็รู้สึกคือหนึ่งคือมึงไม่ได้ถึงนึกอืมสองคือมึงก็ไม่เห็นมีความพยายามอะไรที่จะทำให้รู้สึกได้ว่าเรามึงควรแต่งงานควรค่าได้รับการได้กันแล้วมึงควรค่าแก่การได้รับการยอมรับในการแต่งนี้ คือเข้าใจในภาพออกในในซีรีส์มันไม่มีส่วนเนี้ยอืมอืมมันไม่มีส่วนอืมความพยายามของตัวละครทีมอ่ะเอออืมมันไม่มีอืมอืมมันน้อยไม่ใช่ไม่มีแต่มันน้อมันน้อยยมันเลยคือทำให้มันเราไม่เอาใจช่วยเท่าไหร่อืมอืมถ้าเทียบแล้วอ่ะพี่ยูยังมีความพยายามมากกว่าเลยอืมจริงอัเรานนี้เห็นในความคือเราพูดพยายามในการเราพูดทำงามาเสมอนเนอะเออเราพูดเรามาเสมอเห็นความพยายามในการยอมทุกอย่างทำทุกอย่างเพื่อให้อะไรก็ตามแต่เราไม่เห็นบักทีมทำอะไรเพื่ออะไรเลยอ่ะอืมมันไม่ได้ทำสิ่งที่ทำมาทั้งหมดมาได้เพื่อไปนะแต่สิ่งที่ทำมาทั้งหมดคือเพื่อตัวเองหมดเลยนะพูดอีกก็ถูกอีกถูกไหมพูดอีกก็ถูกอีกเพราะว่าเอ้ยเพื่อที่จะรักษาบ้านเอาไว้ด้วยอืเพื่อที่จะรักษาคือความรักของตัวเองเอาไว้ด้วอืยเออมก็เห็นอืเมื่อไหร่ ม is all about me อืมไม่ได้ is all about you เลยคือการแต่งงานมันต้อง is all about you and you ไง ว่าแล้วด้วยประโยคที่บอกว่าเขาอยากแต่งงานกับไปเพราะเขาอยากอะไรนะอยากแสดงความเป็นเจ้าของหรืออะไรสักอย่างใช่ป่ะตอนนั้นอะคือที่เขามันก็ไม่ มาคุยกั make นตรง sense ไงตรงหน้าเออซีนหน้าเออหน้าหน้าหน้าแบ็กดรอปอะที่เขาเอปักอสถานที่ทั้งหลายแหล่ไว้อะเออนั้นแต่ที่พอฟังแล้วคือสรุปแล้วคือที่อยากแต่งงานคือทำเพื่อตัวเองเหมือนที่เจกว่านั่นแหละอ่าทำเพื่อตัวเองอย่างเดียวอืมคือโดยส่คือไม่วนส่วนตัวความรู้สึกอ่ะการแต่อืมงงานคือทำเพื่อกันและกันอืม อืมคือพอไปบอกว่าไปไม่อยากแต่งงานคือนางไม่ได้ถามเลยนะว่าทำไมอืมแต่นายอยากแต่งไม่อ่ะไม่แต่เพราะว่าฉันอยากแต่งอ่ะเออคืออันไม่อยากเนี้ยแอบแต่งตอนรู้สึกนี้แต่ฉันอยากแต่งเออเพราะอันนี้คืออันนี้คือมันก็เลยมองภาพว่านะวันเนี้ยมัน drive เล็กๆเฉยๆเองอ่ะที่แบบว่ามันกลายเป็นว่าความต้องการของทีมไปเลยแต่งอืมจบ ถามว่าคือความต้องการไปจริงใช่ๆคืออะไรก็อย่างที่เห็นนั่นแหละว่าหนึ่งคือเราวันเนี้ยเราเห็นไปในหลายๆเลเยอร์ว่าหนึ่งคือมันมีความสับสนมันมีความซับซ้อนมันมีความกลัวในการอืมแต่งงานอืมแต่สุดอืมท้ายคนที่เสียสละกลายเป็นไปนะที่อืมก้าวข้ามมาเพื่อจะยอมแต่งอืมเออซึ่งเขาถามว่าทีบางทีมมต้องทำอะไรบางทีมก็กูอยากแต่งเพอยากแต่งราะว่าวางแผนได้หมดแล้วอืมแค่นั้นเลยไงอยากแต่งเพราะฉันวางแผนไว้หมดแล้วเนี่ยเห็นไหมล่ะฉันถึงอยากแต่งเนี้ยเออซึ่งไปฮันนีซึ่งแค่บอกมูนว่าข้างคือ หน้าจะมีไปอยู่ในนู้นอยู่ในนี้คือแต่อย่างที่เพียงแต่เราบอกอ่ะคือเราบอกว่าที่เราบอกว่าเราเป็นไปอะเราเข้าใจนะว่าทำไมเราถึงไม่อยากแต่ง
อืมหมายถึงว่ารอบนี้ทำไมเราถึงไม่อยากแต่ง เพราะว่าแต่งอืมงานครั้งที่แล้วมันเกิดแบบนั้นมันเป็นทริกเกอร์ในใจอ่ะถูกมันเป็น ก็แต่ PTSD งแบบหนึ่งได้เลยนะเออเมันเป็นทริกเกอออร์ในใจเราซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ใหญ่มากในชีวิตนะถูกมันไม่ใช่แบแล้วมาถึบว่างคราวนี้ออกไปเดินสะดุดเท้าไปเดินสะดุดเล็บหลุดก็เลยไม่ได้แต่งอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เหตุการณ์แบบนั้นอ่าไงอะไรอ่ามาโดนแหกไงเออแล้วพอแล้วก็มาถึงคราวนี้ก็ไม่เห็นมีความจำเป็นจะต้องแต่งเลยคือเอาจอืมริงๆนะสิ่งที่สินแสพูดมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะคือก็นะวันนี้ก็ดีอยู่แล้วนี่เอเอออ จริงคือถูกปะคือเอาจริงๆนะ2 ตัวละครเนี้ยคือจริงๆมันถ้ามันใช้ชีวิตกันไปเรื่อยๆแล้วจนกว่าไปมันรู้สึกพร้อมอยากแต่งที่จะแต่งขึ้นมาเองแล้วมันเป็นคนเอ่ยปากขึ้นมาว่าอยากแต่งงานแล้วอันนั้นคือจะจบสวยมากถูกคือคืออันเนี้ยควรจะให้ไปเห็นด้วยนะเป็นคเอนแอปพรูฟออ่ะอะไรออืย่างเงี้ยมมันไม่ใช่อีซอเบลมีไงคือแต่ถ้าสังเกตไหมล่ะว่าถ้าไปดูคู่นอนเห็นปะมันจะเป็นความสองคนพยายามทำทุกอย่างเพื่อสองคนไปด้วยกันเนาะไปด้เออวยกันเพื่อให้ได้แต่งใช่ งานซึ่งเพื่อให้ได้แต่งงานกันอันเนี้ยมันเป็นวันแจไซส์สเปอร์ไง Take it off แจสเปอร์กับไลแคนเฮ้ยน่ารักนะชอบแต่อ่ะฉันไม่คิดว่าพี่ยูจะออกมาเวอร์ชันนี้ในคือระหว่างร้องเพลงคือโอมได้บทที่แบบว่าตรงกันข้ามกับตัวเองแบบคนละขั้คอมเมดี้วเลยอ่ะเอแล้วอมันเลยออกมาแล้วดูแบบยิ่งดูแบบมีน่ารักอ่ะเสน่ห์เอออืมยิ่งทำให้โอมมีเสน่ห์นอกจากถ่ายทอดตัวละครพี่ยูไม่มีเสน่ห์แล้วตัวโอมเองก็ยังจะว่าก็มีเสน่ห์มีเสน่ห์มากขึ้น เพิ่มขึ้นอืมจริงว่าแบบเฮ้ยจริงมาทางนี้ก็ยังแอบไหวอยู่นะใช่ ไม่ได้ประดัเฮ้ยดีกประเดิดด้วยดีนะเลยเออ่ะคือเอาจริงอๆนะคนที่เป็นอินโทรเวิร์ตแบบ1,000,000%น่ะแล้วมาเล่นคอมเมดี้อ่ะเก่งนะมันเออมันไม่ยากง่ายนะใช่คือเก่งยากนะมาเล่นยากมาคอมเมดี้กให้คนดูรู้สึกได้ว่าเอ้านี่มึงอินโทรเวิร์ตจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะอืมคือมันเลิศเพราะฉะนั้นอันนี้คือฝากไปบอกพี่โอมเลยหรือพี่โอมดูอยู่บอกเลยว่าเฮ้ยทำดีได้เลยได้ดีใช่เลยมั่นใจได้เลยว่าคือพอตัวเองเล่ก้าวข้ามนได้แน่เขาเรียกอะไรก้าวข้ามโซนเซฟโซนตัวเองออกมาได้อ่ะ เออๆอืมเห็นป่ะมันออกมาดีมากมันเหมือนกับตัวนักแสดงหลายคนเนอะที่เราเคยพูดว่าเอ้ยทำไมต้องให้น้องรับบทแต่เดิมซ้ำเออๆอ่ะให้เขามันเลยได้มีดูแล้วเขาไม่ภาพมีใหม่พัฒนาการเลยมันไม่ได้ๆเอออกอมาจากเซฟโซนเขาเลยแล้วมันพอได้ออกมาปุ๊บอย่าดีมากอะไรอย่างเงี้ยใช่อันนี้จริงเห็นด้วยเนี่ยตัวมั่นโอมใจได้เลยว่าบเนี่ยก็เป็นก็ทคอมเมดี้เอาอยู่ก็เป็นก็เป็นศิลปินคนนั้นแล้วก็เป็นนักแสดงคนนั้นนะที่พอก้าวออกมาจากเซฟโซนได้ปุ๊บเป็นคอมเมดี้ปุ๊บโอ้โหออกมาคนละเรื่องเลยอ่ะ เองจริงจริงเห็นด้วยอย่างอ่ะยิ่ง พี่โอมแล้วต่อไปให้น้องนอตเหรอน้องน็อตน้องปูนคือปูนอ่ะตัวละครนอตอ่ะมันต้องเล่นมีความเป็นเด็กน้อยเนาะเพราะว่าโดนตามใจจากทุกคนอืมทุกคนในครอบครัวตามใจหมดคือทั้งที่นางอายุเยอะกว่าอะไรนะลูกของอาโกตาชาอ่ะญเยอะตาซานตาอีกตาซานเยอะเลยทำงานเพราะนางวัยแล้วไงทำงานแล้วอ่ะเป็นวัยทำงานแล้วอ่ะแต่นางแสดงออกมาได้ให้เราเห็นว่านางอ่ะมีคยังวามเด็กเป็นเด็กน้อน้อยอ่ะยเหมือนเดิมเด็กเด็กน้อน้อยของยทุกคนเลยอ่ะ แต่ไม่ใช่ว่าพอเด็กน้อยแล้วความคิดนางจะเด็กตามนะนางคิดความคิดเด็กของนางอ่ะมันมีแค่บางเรื่องอืมสิ่งที่นางไม่ชอบอ่ะนางก็จะคิดเนี่ยอย่างเหมือนเรื่องที่ต้องไปสัมภาษณ์เขาเรียกอะไรนะเดินสายอ่ะตอนก่อนแต่งงานอ่ะคือทำไมฉันต้องทำด้วยอ่ะเหนื่อยยังเลยทำไมฉันต้องทำแบบนี้นู่นนั่นนี่อันนี้คือความคิดของเด็กนะจริงๆถ้าผู้ใหญ่อ่ะต่อให้มันต้องปั้นยังไงเนาะมันก็ต้องก็ต้องทำอ่ะ ทำอยู่ดีไงเอออันนี้ก็คือความนิสัยของเด็กที่มันเออรู้สึกยังไงมันก็พูดออกมาเด็กอ่ะถูกเอออืมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็รู้สึกปูนมันถ่ายทอดตัวละครนี้ออกมาได้ให้เราเชื่อนะว่าเนี่ยไอีกคนเนี้ยคือโดนตามใจมาตั้งแต่เด็กอ่ะอืมแล้วก็เป็นแบบนี้ตลอดคีปคาแรคเอเตอร์ตลอดอใช่แล้วไม่มีคาแรคเตอหลุดด้วยนะร์เนี้ยคือไม่ว่ามึงจะอายุเท่าไหร่อ่ะแต่พออยู่ต่อหน้าญาติพี่น้องที่เลี้ยงมึงเออมามึงกลายเป็นก็คือเด็กน้อยอ่ะ กลายเป็นพี่ต้าซานแบบประมาณขวบหนึ่งอ่ะ เออกลายเป็นต้าซานอ่ะต้าซานต้องมาเลี้ยงน็อตอ่ะ นิ่งกว่า อะไรอย่างเงี้ยต้าซานต้องมาเลี้ยงน็อตอ่ะต่อไปอ่ะอนาคตอ่ะ เออเออนั่นแล้วตัวน้องมันก็แบบอย่างที่ลุงบอกอ่ะมีความคิดที่อย่างนั้นอ่ะเรียบง่ายใช่คิดคือมันไม่ง่ายซับซ้อนนะๆมันไม่ซับซ้อไม่ซับนซ้อนเลยมันคือความคิดของเด็กอ่ะมันคือความคิดของเด็กเลยมันไม่ซับซ้อนอะไรเลยมันไม่
มันไม่คิดเอหนึ่งคิดสอองคิดสามอ่ะมันคิดสามเลยทีใช่เดียวอ่ะเหนื่อยทำไมต้อืองมทำอ่ะก็ไม่ทเออำไม่แค่ทำก็ได้นั้นอ่ะไม่ต้องเหนื่อยเอออะไรแบบนี้อืมทำแล้วไม่ชอบหยุดหยุดจบแค่นั้นไม่ทำแล้วใช่แล้วพอคือมันมาเข้าง่าคู่ยๆมันกับโอมอ่ะมันก็เลยยิ่งดูน่ารักไปคู่กันเลยมันมีอืมแบบบุคลิมันกคาแรคเตคือขั้วซ้ายอร์ที่กับขั้วขวาไงเออเพราะคนหนึ่งคาเอแรคเตอร์คือชัดอนิ่งเจนๆอีกคนหนึ่งจริงก็น้องแดงเป็นเด็กน้อยอ่ะอืมอืมเอออืม อีกคนหนึ่งนิ่งๆซื่ออืมอ๋อก็คือถ้าคู่เนี้ยมันคือพระเอกกับนางเอกซีรีส์เกาหลีอ่ะที่แบบว่าผู้ชายต้องแบบว่าตัวใหญ่มาโชว์เออแต่ๆอืแล้วเขาคือมนายเอกก็คือต้องตัวเล็กๆเขาต้องคอยโยนตัวเล็กตัวน้ออ้อมทะยนุถนอต้องมอะไรเงี้ยอะไรเหมือนอย่าเงี้ยงนั้นเลยอ่ะเหมือนซีรีส์พระเอกซีรีส์เกาหลีพระเอกนางเอกซีรีส์เกาหลีตัวใหญ่กับตัวเอเล็กออือืมมประมาณจริงนั้นนะแล้วอืมอีกอันหนึ่งที่ชอบสุดท้ายคือไทม์แคปซูลใช่ไหมไม่ได้ไทม์แคปซูลนะไทม์ทำแมชชีน ทำแคปซูแคปลนางเอกทำแคซูลปซูลไทม์แคปซูลเฮ้ยอันเนี้ยน่ารักนะอืมคือเซออย่างที่บอกร์ไพรส์นะโดยปกติทำแคปซูลก็ต้องถ่ายแล้วฝังดินทำเออโน้ตใชเขียนโน้ตไว้แล้ว่ฝังดินอืม ผ่านไปกี่สิบปีแล้วค่อยมาแงะดูตามที่ตั้งกันไว้เนาะตกลงเกันไว้ว่าจะกี่ออปีอืม50 ปีอะไรอย่างนี้อาจจะตายก่อน50 ปีอาจจะตายก่อนน้ำตาไหลเลยนะน้ำตาไหลเลยนะตอนนั้นนะคืออีกคนหนึ่งเกิดป่วยขึ้นมาแล้วแบบมาเอามาคิดมาดูตายเลยคือมันเป็นธรเดอะเลตเตอร์รมดามันมาเลเป็นเมย มโมรีแค่เลิกไงกันก็ร้องไห้ตายห่าแล้วเออ เออแต่ว่ามันน่ารักมันน่ารักชอบไอเดียอืมอืมเนาะก็ประมาณนี้ประมาณนี้ทุกคนสำหรับ ไฟนอลอี Final พีแล้ว EP อืมเนาะใครเห็นอะไรแบบไหนยังไงมาเมาให้เราฟังได้บางได้คนแบบพี่คะหนูยังไม่เห็นพี่ฮันนีมูนเลยก็มาเมากันอืมก็ก็อย่างน้อยวันสุด นี้เราก็ส่งตัวละครกลับสู่นิยายกันถูกใช่นะต้องแล้วก็ได้ทุกๆคนด้วยนะจ๊ะสู้ๆนะจ๊ะกับงานทุกวันนี้แล้วก็ดูซีรีส์ไปพร้อมกับพวกเราใช่ในใช่แล้วจ้ะเรื่องนี้แล้วก็เรื่องอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเก่าย้อนดูได้หรือเรื่องใหม่ก็ฝากติดตามนะจ๊ะว่าเราจะใช่ทำเรื่องอะไรกันบ้างเนาะอ่ะอืมสำหรับคลิปนี้รีแคปเป็นคลิปสุดท้ายของ My Romance Scammer นะจ๊ะแล้วก็ติดตามคลิปหน้านะครับจะเป็นเรื่องอะไรนะครับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครัสวัสดีครับบบ๊าบายย